ครับสำหรับ EP 2ครับอ่าก็จะเป็นการ multiplex เนาะ WDM กับ TDM มันก็จะมีแบบ PDH กับ SDH นะครับสำหรับ WDM ก่อนWDM ก็ใช้ W ก็คือ wavelength นะครับคำว่า wavelength เนาะก็มาจากแลมด้าเนี่ยแลมด้าคือความยาวขึ้นแหละนะครับแล้วก็ความเร็วแสง v คือความเร็วแสงนะครับแล้วก็ f คือความถี่ซึ่งไอ้ v เนี่ยนะครับก็เท่ากับเท่าไหร่นะ3 คูณ 10 ยกกำลัง 8เนาะเมตรต่อวินาทีการส่งแสงใช่ป่ะผ่านอากาศอย่างเงี้ยครับความเร็วแสงอย่างเงี้ยครับหลักการมันก็ง่ายๆครับคล้ายๆกับ FDM แต่ว่ามันถี่มากๆเขาก็เลยมาคุยไม่ใช้ความถี่และมาใช้ความยาวคลื่นแทนนะครับเข้า WDM เนี่ย multiplex เนี่ยก็จะมีคลื่นแสงหลายคลื่นนะครับรวมกันเป็นแสงรวมกันมันก็จะเป็นหลายคลื่นนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับปลายทางก็เป็นการแยกแสงนะครับคล้ายๆกับปริซึมนะครับมีแสงสีม่วงนะม่วงครามน้ำเงินเขียวอ่าอ่าแล้วก็แดงนะครับโอเคตรงกลางก็จะเป็นแสงสีขาวซึ่งรวมกันระหว่างสีม่วงสีฟ้าสีแดงครับอ่าแล้วตัวกลางก็เหมือนแสงสีขาวอ่ะนะครับหลายๆคลื่นรวมกันเนาะก็เป็นแสงสีขาวแล้วปลายทางก็เจอปริซึมก็แยกออกนี่นะครับทีนี้เนี่ยความยาวคลื่นที่ใช้กันนะครับก็จะเป็นช่วงยุคแรกเนี่ยนะครับยุคแรกเนี่ยก็คือ850 นาโนเมตรนะครับอ่าตรงนี้ใช้ LED ครับ LED เป็นแหล่งกำเนิดสัญญาณครับฮะทีนี้เราก็พัฒนาเป็นเลเซอร์ครับปัจจุบันเป็นเลเซอร์นะครับก็ใช้ย่าน1,600ละนะย่านแรกๆใช้ย่านด้านซ้ายครับ first window นะครับ second window เนี่ยก็ประมาณ1,300ครับอันนี้ก็ประมาณ1,600ซึ่งจะเห็นว่าย่านเนี้ยครับ low loss ครับต่ำสุดเลยครับไม่มีย่านอื่นแล้วมีย่านเนี้ยนะครับต่ำสุดแล้วก็อ่าถ้ามัน loss น้อยอย่างเงี้ยครับย่านเนี้ยครับมันก็จะยังไงเวลาไม่ต้องใช้รีพีเตอร์บ่อยนะครับสัญญาณมันก็ไม่อ่อนนะครับเวลาส่งไปตามแสงเนาะครับทีนี้มาดูครับนะ cos WDM กับ dense WDM นะครับอ่า Cost WDM มันก็จะใช้แบบย่านเดิมย่าน1,300เนี่ยครับย่าน1,300แล้วจะมี8 เว็บเลงธมันก็ตั้งกันห่างๆนะครับเนื่องด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นนะครับมันก็ยังไม่พัฒนาเนาะนะครับอ่า CWDM นะครับทีนี้ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับเราใช้ DWDM ครับอ่า Dense WDM ครับก็จะเห็นว่ามันถี่มากๆนะครับจาก8 เว็บเลงธเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ44 บวก 71เป็น115 เว็บเลงธไหมใช่ไหมครับ115 เว็บเลงธนะครับก็จะหนาแน่นกว่าเดิมแล้วก็ลอสน้อยลงด้วยครับอย่างนี้ก็เรื่องออปติกเนาะเป็นเรียนโดยละเอียดนะครับด้วยในวิชา Optical Communication นะครับอาจารย์ขอเกริ่นไว้ประมาณนี้ครับ ถัดไปครับเรื่อง TDM ครับ Time Division Multiplexing ครับTDM นะครับอธิบายก็จะเป็นการใช้หลักการ interleaving ในการรวมสัญญาณนะครับดิจิตอลนะ
ดิจิตอลนะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้นะ TD ถ้าเป็น TDM แล้วต้องเป็นดิจิตอลแล้วแหละอ่าโอเคนะครับข้อมูลครับจากแต่ละแหล่งครับจากแหล่งกำเนิดนะแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆครับตรงนี้เราเรียกว่าหน่วยย่อยๆเราเรียกว่า time slot ครับหน่วยย่อยนี้นะครับ time slot อาจจะแบ่งเป็นบิตเป็นไบต์หรือกลุ่มบิตครับบิตก็คือ1 บิตเนาะไบต์ก็คือ8 บิตหรือกลุ่มบิตเนาะที่ไม่ใช่8 บิตนะ2 บิต4 บิตก็ได้ครับเนี่ยครับทำการดึงข้อมูลแต่ละแหล่งกำเนิดทีละหน่วยนะบรรจุลงใน time slot ครับนี่หน่วยย่อยๆนั่นแหละนะครับ time slot ของแต่ละแหล่งกำเนิดถูกรวมกันเป็นเฟรมครับ time slot นะรวมกันเป็นเฟรมครับนะ แล้วก็เฟรมครับส่งผ่านสายสัญญาณร่วมกันครับแล้วก็เมื่อเดินทางถึงปลายทางครับเมื่อถึงปลายทางเมื่อถึงปลายทางครับแต่ละไทม์สล็อตนะครับจะถูกส่งให้คู่รับครับนะให้มันถูกต้องกับที่ต้นทางเขาส่งครับอ่าโอเคครับมาดูน้องมันก็เหมือนเอ่อมี2 ด้านนะครับ2 ด้านนะด้านส่งกับด้านรับครับตรงนี้เป็นด้านส่งเนาะ ด้านลับครับก็จะเห็นว่าข้อมูลถูกแบ่งเป็นท่อนๆเห็นไหมครับอ่าก็จะมีเครื่อง A เครื่อง B เครื่อง C อยู่ตรงนี้เนาะนะครับนะสเต็ปแรกเนี่ยนะครับเข็มนาฬิกาเนาะเขาซิงโครไนเซชันกันนะเขาเข้าจังหวะกันต้นทางปลายทางนะฝั่งส่งฝั่งรับนะครับเขาตีมารับเส้นบนก่อนนะครับอันนี้ก็จะเข้ามา เสร็จแล้วก็ตีมารับตรงนี้นะครับ B ครับก็จะเข้ามาเนาะแล้วก็ตีมารับ C นะครับก็จะเข้ามาเห็นไหมก็ได้เฟรมแรกแล้วครับถัดไปครับอ่าก็ตีมารับวนมารับ A อีกนะครับวนมารับ B และวนมารับ C ครับเนาะแล้วก็รอบใหม่ครับรอบใหม่ก็วนมารับอันที่3เนาะ A3 B3แล้วก็ C3ครับอ่าอันนี้ข้อมูลไปถึงปลายทางครับ พอข้อมูลไปถึงปลายทางเฟรมที่1ครับเนาะเข็มเนี่ยก็พอเข้ามาเนี่ยมันเข้าจังหวะกันอย่างดีเลยนะครับ A1นะครับ B ครับก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้ว C ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เฟรมที่2ครับ A2ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ B2เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว C ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ครับอ่าประมาณนี้เนาะนี่คือหลักการ interleaving ครับทีนี้มาดูครับจะขออนุญาตเอารูปนี้ครับ ก๊อปไปแยกคำนวณครับอันนี้ก็จะมี copy เนาะ copy นะครับเอาไปแยกคำนวณเนาะนี่ก็จะมีสอบเนาะสอบนะครับสอบคำนวณบทที่6ก็จะมีหัวข้อนี้ด้วยนะอ่าการจะเข้า TDM Marks นะครับแต่ละ input จะต้องมี speed เท่ากันนะ
ครับทีนี้แต่ละ input เนี่ยสปีดเท่าไหร่ครับนี่1 กิโลบิตต่อวินาทีครับ1,000 บิตต่อวินาทีนะครับการที่มี input 1,000 บิตต่อวินาที4 input ครับจะส่งไงให้ทันครับใช่ไหมขาออกก็ต้องคูณสี่ครับคูณสี่ขาออกครับ4 กิโลบิตเฮ้ยนะแล้วมันก็มีการหั่นครับอันนี้ก็จะเป็น1 บิตเนาะอันนี้แล้วแต่ครับโอเคเฟรมแรกเขาก็จะบรรจุตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเคเนาะก็มันก็จะเข้ามาเนาะ1 บิตเขียนยังไงดีอะ1 บิตอ่าที่เหลือใช้สีสว่างเนาะอ่าโอเคนะครับตรงนี้เราก็จะเรียกว่า time slot 1ครับ time slot 2 time slot 3และ time slot 4ครับเห็นไหมครับแสดงว่าเฟรมทั้งหมดเนาะรวมกันเฟรมก็มี4 บิตครับใช่แล้วเฟรมมี4 บิตนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มคำนวณนะครับอย่างนี้อ่าตรง Input มี4 Input ครับ4 Input นะแล้วก็1 เฟรมครับเท่ากับ4 time slot ครับ1 time slot เท่ากับ1 บิตครับเพราะฉะนั้นนะครับจำนวนต่อ time slot นะครับก็เท่ากับครับขนาดเฟรมครับหารด้วยจำนวน time slot ครับก็เท่ากับ4 บิตครับหารด้วย4 time slot นะก็เท่ากับ1 บิตต่อ time slot ครับโอเคครับเราได้ค่าแรกแล้วเนาะจำนวนบิตต่อ time slot ครับถัดไปครับถ้าถามหาอัตราเฟรมครับ อัตราเฟรมหมายถึงใน1 วินาทีเราจะมีไอ้เฟรมอย่างเงี้ยกี่เฟรมครับนะขาเอาต์พุตครับส่งกี่เฟรมอ่าครับเฟรมเรทครับก็เท่ากับ input bit rate ครับหารด้วยจำนวนบิตครับใน time slot ครับก็เท่ากับ input มี1,000 บิตต่อวินาทีเนาะหารด้วย1 บิต
ต่อ time slot ครับก็เท่ากับ1,000เฟรมต่อวินาทีครับถัดไปครับ output bit rate ครับอ่าก็เท่ากับอัตราเฟรมครับคูณขนาดเฟรมครับเนี่ยมี1,000เฟรมต่อวินาทีนะครับเฟรมละ4 บิตเนาะเฟรมละ4 บิตใช่ไหมครับก็เท่ากับครับ1,000เฟรมต่อวินาทีครับคูณ4 บิตต่อเฟรมครับก็เท่ากับ4,000 บิตต่อวินาทีเนาะอ่าถัดไปครับช่วงเวลาของเฟรมครับ1 เฟรมขาออกนะครับนะ duration ก็คือใช้เวลาเท่าไหร่ในการส่ง1 เฟรมเนาะเวลาส่งข้อมูล1 เฟรมนะครับก็จะเท่ากับครับ1 ส่วนเฟรมเรทครับเท่ากับ1 ส่วน 1,000เท่ากับ0.0001 วินาทีครับเท่ากับ1 มิลลิเซกครับประมาณนี้โอเคนะครับทันนะถัดไปนะครับอีกข้อหนึ่งตรงนี้นะมีสิ่งที่น่าสับสนอยู่นะครับเขาบอกหน่วยเป็นอะไรครับจะไฮไลท์ไว้เป็นไบต์นะ มันหลอกอ่ะมันหลอกนะเป็นไบต์นะครับไบต์ไบต์นะครับอ่าถ้าเป็นไบต์เราแปลงเป็นบิตได้ไหมแปลงได้ครับก็จะเท่ากับด้วยนะ800 บิตต่อวินาทีครับ800 บิตต่อวินาทีครับอ่าเนาะครับก็
เดี๋ยวอะไรดีครับ100 ไบต์เปอร์เซกคูณ8เนาะ8 บิตต่อไบต์ครับเท่ากับ800 บิตต่อวินาทีอ่าครับแล้วก็เจ้าtime slot ครับ time slot ในนี้เนาะเขาก็บรรจุ8 บิตครับอ่ารวมกันก็เท่ากับ3.2 บิตเนาะโอเคทีนี้เรามาเริ่มคำนวณครับขนาดเฟรมครับเท่ากับ32 บิตนะครับจำนวน Input ครับเท่ากับ4 Input อ่าเพราะฉะนั้นจำนวนบิตใน time slot ครับเท่ากับขนาดเฟรมครับหารด้วยจำนวน Input ก็เท่ากับ32 ส่วน 4ครับเท่ากับ8 บิตต่อ time slot ก็ตามที่เราเขียนไว้นะครับทีนี้มาหาอัตราเฟรมครับอัตราเฟรมน้องก็เท่ากับ Input bit rate ครับครับหารด้วยจำนวนบิตใน time slot เนาะ Input bit rate ก็ได้800ครับไม่ใช่100นะหารด้วย8 บิตต่อ time slot ครับก็เท่ากับ100 เฟรมต่อวินาทีครับนี้หา output bit rate ครับอ่าเท่ากับ frame rate ก็คือ100 เฟรมต่อวินาทีเนาะคูณกับขนาดเฟรมครับเท่ากับ100 คูณ 32ครับก็ได้เท่ากับ3,200 บิตต่อวินาทีนะครับถัดไปหาช่วงเวลาของเฟรมครับเท่ากับ1 ส่วนเฟรมเรทเนาะเท่ากับ1 ส่วน 100ครับเท่ากับ0.01 วินาทีนะครับทีนี้สุดท้ายครับ output bit duration ครับก็เอา bit rate มากลับนะ1 ส่วน output bit rate ครับเท่ากับ1 ส่วน 3,200ครับเท่ากับ0.0003125ครับเท่ากับ0.3125มิลลิเซกครับตอบครับ
โอเคนะถัดไปละทีนี้การจัดการ Data Rate ครับมันก็จะมีแบบแรกนะ Multi Level Multiplexing นะครับเพราะว่า Input ของแต่ละ Multiplex เนี่ยมันจะต้องมีสปีดเท่ากันใช่ป่ะอ่าแต่ว่าแล้วมันก็จะในดูตัวอย่างครับตัวอย่างนี้มันจะมีแปลกปลอมอยู่2 อันใช่ไหมนอกนั้นเป็น40หมดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับ2 อันแรกเนี่ย2 อินพุตแรกอินพุตละ20 กิโลบิตต่อวินาทีเนี่ยมันก็จะถูกรวมครับถูกรวมเป็น40K นะก็จะเป็นอินพุตที่1 2 3 4นี้เนาะรวมกันนะครับออกมาก็จะเป็น160 กิโลบิตต่อวินาทีครับถัดไปครับมีการรวมแล้วก็มีการแยกครับดูบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยครับบล็อกสี่เหลี่ยมนะถ้ามันหารไม่ลงตัวเนาะนี่ครับอย่าง50 กิโลบิตต่อวินาทีแล้วก็มี25อยู่3 อินพุตนะครับจะทำยังไงล่ะถ้าเราจะรวม25ตัวนี้เป็น50แล้วตรงนี้ก็ยังเหลือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจาย50ให้ออกเป็น25ใช่ไหมครับเราก็จะได้ มีกี่ input ครับ1 2 3 4 5ครับเนาะ25 คูณ 5ครับก็ได้125 กิโลบิตต่อวินาทีครับตรงนี้ก็จะมีอยู่5 time slot เพราะว่ามี5 input เนาะเฟรมก็จะมี5 time slot ครับอีกอันนึงครับ pulse stuffing นะครับเขาจะเห็นว่าอันนี้50อันนี้50อันนี้ไม่ถึง50ครับไม่ถึง50เนาะเราก็เพิ่มดัมมี่บิตครับ ก็คือบวก4 กิโลบิตต่อวินาทีครับก็จะมี input 50แล้วนะครับอ่า50 kbps คูณ3ครับก็จะได้150 กิโลบิตต่อวินาทีครับโอเคอันนี้ตัวอย่างจากในหนังสือนะครับ6.5ครับ TDM ครับ Mark 3 Input ครับครับสปีดมี100200แล้วก็100ไบต์นะต่อวินาทีนะครับกำหนด time slot ขนาด1 ไบต์ครับแล้วก็จงหาครับก็ไก่ครับขนาดของเฟรมครับขอไข่ครับอัตราเฟรมคอควายครับระยะเวลาของแต่ละเฟรมนะครับแล้วก็งองูครับอัตราเร็วของข้อมูลขาออกครับอ่า เราลองเขียนรูปดูก่อนเนาะมี200 ไบต์ per sec แล้วก็100 ไบต์เราก็แปลงเป็นบิตเนาะเท่ากับ800
บิตต่อวินาทีตัวไหนเป็น100เราก็ได้800 บิตต่อวินาทีเนาะตัวไหนเป็น200ก็ได้1,600 บิตต่อวินาทีนะครับซึ่ง input ไม่เท่ากันครับนะอ่าหาทางออกยังไงบ้างครับวิธีที่หนึ่งครับนะ multi level multiplexing ครับเดี๋ยวเนาะนี่เนาะ นะครับเลเวลแรกครับเลเวลแรกอาจารย์ใช้สีเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงดีกว่าอ่าก็จะเป็นพอรวมกันนะครับอ่าเห็นไหมก็ทีนี้ input 1,600 input 21,600นะครับโอเคแล้วก็จะได้ output นะครับ time slot 1 time slot 2ครับขนาด8 บิตครับอ่าโอเค ทีนี้เขาหากอไก่กอขอพองอเลยนะครับหาอะไรบ้างอ่ะก็ก๊อปมาที่เกียจเขียนใหม่โอเคครับขนาดเฟรมครับก็2 input ครับคูณกับ8 บิตครับต่อ time slot เนาะก็เท่ากับ16 บิตต่อเฟรมครับเฟรมละ16 บิตก็ถูกต้องเนี่ยบวกไม่ต้องคำนวณก็ได้บวกกันทางสายตาได้แล้วครับขอไข่ครับอัตราเฟรมอัตราเฟรมก็เท่ากับ input bit rate ครับก็คือ1,600เนาะหารด้วยจำนวนบิตใน time slot ครับinput ก็1,600บิตต่อวินาทีหารด้วย8บิตต่อ time slot ครับก็เท่ากับเฮ้ยไม่มีที่เขียน200เฟรมต่อวินาทีครับอ่าระยะเวลาของแต่ละเฟรมก็คือส่วนกลับของอัตราเฟรมเนาะ เท่ากับ1/200ครับเท่ากับ5 มิลลิเซกก็คือส่งเฟรมหนึ่งใช้เวลา5 มิลลิเซกเนาะอัตราเร็วข้อมูลขาออกครับก็เอาอัตราเฟรมคูณกับขนาดเฟรมครับเท่ากับ200คูณ16ครับก็เท่ากับ3,200ครับบิตต่อวินาทีนะโอเคนะครับถัดไป
ต่อไปวิธีที่สองครับอืมโอเคนะอาจารย์เริ่มวิธีที่สองนะครับโจทย์เดิมเลยวิธีที่สองครับ multiple slot allocation นะก็ input มันมีกี่ขานะนี่เป็น1,600เนาะไอ้1,600เนี่ยนะครับก็จะกระจายออกเป็น800 bps ครับแบ่งครึ่งครับ800 bps เดิมอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับอ่าโอเคมี input ที่1 2 3 4ใช่ป่ะนะครับเราก็ต้องเขียนเฟรม4 เฟรมครับ4 time slot ครับโอเค time slot ละ8 บิตตามที่โจทย์บอกเนาะอ่าโอเคครับเริ่มต้นด้วยเหมือนเดิมเนาะขนาดเฟรมครับขนาดเฟรมเท่ากับครับ8 บิตต่อ time slot คูณกับ4 time slot ครับเท่ากับ32 บิตนะครับได้ยินเสียงเครื่องบินไหมบ้านอาจารย์อยู่ทางอะไรนะทางขึ้นลงของเครื่องบินนะครับบินโดรนไม่ได้ด้วยของกองบิน1นะอัตราเฟรมครับ input bit rate ครับหารด้วยจำนวนบิตใน time slot นะครับ input bit rate ก็คือ800บิตต่อวินาทีครับจำนวนบิตก็คือ8เนาะเท่ากับ100 เฟรมต่อวินาทีครับระยะเวลาของแต่ละเฟรมก็ง่ายเลยก็เอาข้อขอไข่มามากราฟเนาะ1 ส่วนอัตราเฟรมครับเท่ากับ1 ส่วน 100เท่ากับ10 มิลลิเซกครับอ่าอัตราเร็วข้อมูลขาออกก็เอาเฟรมเรทครับคืออัตราเฟรมน่ะคูณขนาดเฟรมครับเท่ากับ100 เฟรมต่อวินาทีคูณกับ32 บิตนะครับก็เท่ากับ300หรือ3,200 บิตต่อวินาทีครับอ่า
ให้จดสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันโอเคนะถัดไปนะครับทีนี้เรื่องมีการผสานเวลาครับมันจะมีบิตเนาะมันจะมีบิตเนี้ยครับนำหน้าเฟรมครับนะเราเรียกว่า synchronization bit นะครับนะบิตประสานเวลานะครับเราเรียกว่าเพิ่มบิตพิเศษเนาะเข้าไปในแต่ละเฟรมนะบอกเพื่อสกิดบอกเครื่องแยกสัญญาณปลายทางว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยจะเป็นเฟรมข้อมูลนะครับเขาก็นะแพทเทิร์นก็คือ101นี่นะ101 101นี้นะอ่าครับทีนี้เราคำนวณยังไงถ้ามีบิตซิงซิงโครไนเซชันบิตนะครับมาด้วยเนาะโอเคครับก็มาดูข้อตัวอย่าง6.7ครับในหนังสือนะ TDM ครับ Mark นะ Input เป็น PCM ครับจำได้ไหม PCM คุ้นๆไหม G711ครับ G.711นะครับจำนวน24สัญญาณครับนะครับ Time slot ขนาด8บิตครับ Time slot ขนาด8บิตนะและมีการเพิ่มบิตพิเศษครับบิตพิเศษนะเป็น synchronization bit นะครับจำนวน1บิตครับเพื่อประสานเวลาครับนี้เรามาดูมาทวนความจำก่อน PCM นะครับจากเสียง4กิโลเฮิรตซ์นะทำเป็นดิจิตอลใช่ป่ะแปลงดิจิตอลด้วยวิธี PCM ครับตรงเนี้ยนะครับอัตราเร็วของข้อมูลคือ64กิโลบิตต่อวินาทีนะครับนี่คือเขาคือใบ้มานะครับถ้าอาจารย์บอกนะในข้อสอบ PCM มาตรฐาน G711 ก็คือ64กิโลบิตต่อวินาทีนะครับ นะหาอะไรบ้างครับก็ไก่ครับก็ไก่ครับระยะเวลาของแต่ละบิตครับก่อนทำการมัลติเพกครับอันนี้ง่ายครับขอครับอัตราเฟรมครับคอควายระยะเวลาของแต่ละเฟรมอ่ามีหาอยู่6 ข้อนะครับงองูครับขนาดเฟรมครับจอจานครับ output bit rate ครับอ่าชอชิงครับ ระยะเวลาของแต่ละบิตครับหลังจากการทำมัลติเพกครับ
ก่อนอื่นก็เขียนรูปก่อนเลยครับเห็นไหมอ่าอินพุตที่หนึ่งครับหนึ่งอินพุตที่สองครับก็64 kbps นะอินพุตละ64 kbps นะครับอาจารย์ไม่เขียนหมดนะเขียนหมดน่าจะใช้เวลาเยอะอ่าโอเคครับอันนี้ก็เครื่องมาร์กเครื่องมัลติเพกครับทีนี้ output ครับoutput เป็นยังไงโอเคก็จะมี24 time slot เนาะต้องเขียนหมดไหมไม่ต้องหรอกนะอ่า time slot หนึ่ง time slot สอง time slot 23 time slot 24ครับนะ8 บิต time slot ละ8 บิตเนาะอ่าแล้วก็มีการเพิ่มบิตพิเศษครับ1 บิตเพื่อประสานเวลาเราจะใส่ตรงไหนตรงนี้ครับ1 บิตครับเราเรียกว่า framing bit ซิงหรือ synchronization bit ครับ1 บิตอ่าทีนี้คำนวณขนาดเฟรมได้ยังครับตอบงองูก่อนขนาดเฟรมครับมีกี่ time slot ครับ24 time slot คูณกับ8 บิตต่อ time slot ใช่ไหมครับครบยังครับเหลืออะไรอีกหรือเปล่าเหลือบวกกับ1 framing bit ครับ1คือ framing bit ก็จะเท่ากับ193ครับอ่าโอเค193 บิตต่อเฟรมครับข้ององูตอบแล้วนะข้ององูเช็คเรียบร้อยครับอ่าทีนี้มาดูกอไก่ก่อนครับกอไก่ครับ input ครับบิตระยะเวลาแต่ละบิตก่อนทำ multiplex ครับเราก็เอาเท่ากับ1 ส่วน input bit rate เนาะเท่ากับ1 ส่วน64 kbps ครับใช้เครื่องคิดเลขซิใช้เครื่องคิดเลขครับก็เท่ากับครับ15.625ไมโครเซกเนาะโอเคครับขอไข่ครับอัตราเฟรมนะเท่ากับ input bit rate ครับหารด้วยจำนวนบิตใน time slot เนาะก็เท่ากับ64 kbps หารด้วยจำนวนบิตใน time slot ครับ8 บิตครับก็เท่ากับ8,000เฟรมต่อวินาทีครับ
ออควายครับระยะเวลาของแต่ละเฟรมครับก็เท่ากับหนึ่งส่วนขอไข่แหละ1 ส่วนเฟรมเรทครับเท่ากับ1 ส่วน 8,000ครับเท่ากับ125 ไมโครเซกเนาะต่อจานครับ output bit rate ครับก็เท่ากับเฟรมเรทคูณกับเฟรมไซส์ครับก็เท่ากับ8,000เนาะ8,000เฟรมต่อวินาทีครับคูณกับขนาดเฟรมครับ193 บิตเนาะต่อเฟรมครับเท่ากับ1.544เมกะบิตต่อวินาทีนะครับแล้วก็ชอชิงครับ output นะครับ bit duration เนาะระยะเวลาของแต่ละบิตหลัง multiplex เนาะก็เท่ากับส่วน1 ส่วนจอจานอ่ะ11.544ก็เท่ากับ647.7นาโนเซกครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงแล้วก็พอละสำหรับวันนี้นะครับคำนวณเยอะเกินละโอเคนะครับอีก2-3 หน้าพึบๆก่อนนะมาต่อครับ PDH ครับอ่าเมื่อกี้นะครับคือเสียงเสียงมนุษย์เนี่ยมันเริ่มจาก64 กิโลบิตต่อวินาทีใช่ป่ะนะครับทีนี้เวลามันทำมัลติเพล็กแบบลำดับขั้นเนี่ยนะครับมันแยกออกเป็น2 มาตรฐานนะครับหลักๆเป็น2 มาตรฐานที่เราใช้กันเป็นมาตรฐานยุโรปนะครับมาตรฐานยุโรปจะตรงไปตรงมาครับ64 กิโลบิตต่อวินาที30 input จะได้2.048เมกนะครับแล้วก็อันนี้เราเรียกว่า E1 ครับนะแล้วจาก E1 ครับ4 E1 multiplex กันเป็น E2 4 E2 multiplex กันเป็น E3 4 E3 multiplex กันเป็น E4 นะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วบ้านเรา THAI เนาะบ้านเราใช้มาตรฐานนี้ครับอ่าแต่เมื่อกี้นี้นะครับ1.544คุ้นไหม1.544เมกครับแล้วก็24 input ใช่ป่ะ
24 input เนี่ย64 input 64กิโลบิตต่อวินาที24 input นะ multiplex มาได้1.544เมกเนี่ยครับที่อาจารย์เอามาเป็นตัวอย่างมันคือมาตรฐานเมกาครับใช้สีต่างนะมาตรฐานเมกานะครับเราดูมาตรฐานเมกาเนาะ24ช่องสัญญาณนะครับเป็น1 DS1 ครับ4 DS1 เป็น1 DS2 นะ5 DS2 เป็น1DS3 อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆเนะมาตรฐานอเมริกาโทษทีอันนี้มา7 7 DS2 เป็น1 DST ครับอยู่ตรงนี้นะอ่ามาตรฐานอเมริกาครับนะยุโรปไม่ได้เราไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอหรอกโทษทีญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นไปไม่ได้เจอส่วนใหญ่ใช้นี่ครับแต่รู้มาตรฐานอเมริกาไว้บ้างนะครับอ่า โอเคครับ PDH ครับมันจะเป็น hierarchy เนี่ยคีย์เวิร์ดมันคือคำนี้ครับแปลว่าลำดับขั้นครับเนาะก็มีอยู่สองมาตรฐานมีมาตรฐานยุโรปกับมาตรฐานอเมริกานะครับมาตรฐานยุโรปเนี่ยจากลิงก์2 เมกคูณ4เป็น8 เมกนะคูณ4เป็น34คูณ4เป็น140นี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานอเมริกาเหนือนะครับ24ช่องสัญญาณเสียงเป็น1.5เมกนะ4 4DS1 4ระดับ1นะครับก็กลายเป็น6เมกนะครับ76คูณกันเป็น4442เนาะแล้วก็แบบมีทศนิยมนะครับแล้วก็คูณ6เป็น274นี่นะครับมาตรฐานอเมริกาก็จะยุ่งเหยิงหน่อยเนาะเพราะเลขมันสลับไปสลับมานะครับนี่เป็นมาตรฐานอเมริกาครับเนาะช่องสัญญาณเสียงที่เป็นดิจิตอลครับ64กิโลบิตต่อวินาทีนี่เป็น PCM นะครับ 64K 24 Input เป็น DS1 นะครับ4 DS1 เป็น DS2 นะครับนะ7 DS2 เป็น DS3 ครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็6 DS3 ครับ1 2 3 4 5 6เป็น DS4 นะครับอ่าส่วน E1 ครับอันนี้มาตรฐานอ่าที่หน้า15เป็นมาตรฐานอเมริกันเหนือเนาะส่วนมาตรฐานยุโรปครับมาตรฐานยุโรปเนี่ยนะก็30ช่องสัญญาณครับเป็น E1 ครับ1 2 3 4บวกกับ Signaling ครับ Signaling เดี๋ยวเล่าอีกทีนะเป็น E2 ครับ1 2 3 4 input E2 เป็น E3 มันจะถ้าในอ่าในการมัลติเพล็กแบบความถี่มันมีการ์ดแบนนะครับสำหรับมัลติเพล็กแบบแบ่งเวลาหรือดิจิตอลเนี่ยก็ต้องมีแบบ signaling คล้ายๆการ์ดแบนครับก็แบบแถมขึ้นมานะครับเพื่อประโยชน์ของการส่งสัญญาณเนาะอ่าวันนี้ก็หมดแล้ว